equipment to Ukraine for air defense munitions, for artillery, for rocket systems, and armored vehicles. You know, this package is literally an investment, not only in Ukraine's but in Europe's. And หลังจากสภาคองเกรสสหรัฐผ่านร่างกฎหมายว่าด้วยการให้ความช่วยเหลืออิสราเอลไต้หวันและยูเครนรวม 95,000 ล้านดอลลาร์รวมถึงมาตรการบังคับขาย TikTok ล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนได้ลงนามและมีผลบังคับใช้แล้วพร้อมพูดถึงกฎหมายฉบับนี้โดยรวมว่าจะทำให้อเมริกาและโลกนี้ปลอดภัยมากขึ้นและอเมริกายังจะเป็นผู้นำโลกต่อไปไบเดนประกาศด้วยว่าการจะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนจะเริ่มในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งจะรวมถึงอาวุธป้องกันทางอากาศกระสุนปืนใหญ่และระบบจรวดซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐบอกไว้แล้วว่าความช่วยเหลือคิดเป็นมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์จะส่งตรงถึงยูเครนทันทีหลังจากไบเดนลงนามในวันเดียวกันเวเดน พาเทลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแถลงยืนยันเป็นครั้งแรกว่าสหรัฐได้ส่งระบบขีปนาวุธเชิงยุทธวิธีหรือ ATACMS พิสัยไกลให้กับยูเครนและอาวุธก็เดินทางไปถึงยูเครนแล้วในเดือนนี้ตามคำสั่งของประธานาธิบดีโดย ATACMS พิสัยไกลที่ส่งไปเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครน300 ล้านดอลลาร์ที่สภาคองเกรสอนุมัติเมื่อ 12 มีนาคมเหตุที่ไม่ได้แถลงตั้งแต่แรกเพื่อรักษาความปลอดภัยทางปฏิบัติการตามคำร้องขอของยูเครนก่อนหน้านี้สหรัฐส่ง ATACMS พิสัยกลางที่มีระยะการยิง160 กิโลเมตรให้กับยูเครนเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วแต่ส่งไปแบบเงียบๆสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลออกไปถึง300 กิโลเมตรหรือเกือบ2เท่าด้านเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวกล่าวระหว่างแถลงข่าวสรุปกับพวกผู้สื่อข่าวยืนยันว่าขีปนาวุธจำนวนหนึ่งถูกส่งไปยังยูเครนและบอกว่าเราจะส่งไปมากกว่านี้โดยยูเครนรับปากจะใช้อาวุธดังกล่าวภายในยูเครนเท่านั้นและไม่ใช้ในรัสเซียเบื้องต้นกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนทากอนคัดค้านเกี่ยวกับการประจำการขีปนาวุธพิสัยไกลโดยกังวลว่าการสูญเสียขีปนาวุธไปจากคลังแสงของสหรัฐอาจจะส่งผลให้กระทบต่อความพร้อมของกองทัพนอกจากนี้ยังวิตกด้วยว่ายูเครนอาจใช้มันโจมตีเป้าหมายต่างๆภายในรัสเซียในช่วงปลายเดือนมกราคมกองทัพสหรัฐพบหนทางช่วยคลายความกังวลเกี่ยวกับความพร้อมของกองทัพที่ช่วยเปิดทางให้รัฐบาลเดินหน้าเรื่องนี้นั่นก็คือการที่พวกเขาเดินหน้าจะซื้อขีปนาวุธใหม่ที่มาจากลายการผลิตของล็อกฮีดมาร์ตินยูเครนพร่ำขอขีปนาวุธพิสัยไกลทั้งแบบส่วนตัวและอย่างเปิดเผยมานานแต่สหรัฐปฏิเสธเพราะเกรงว่ายูเครนอาจจะใช้อาวุธนี้โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียซึ่งจะทำให้สงครามลุกลามบานปลายก่อนจะเปลี่ยนใจในภายหลังพิจารณาอย่างรอบคอบถึงความเสี่ยงและฟันธงว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะจัดส่งให้แต่ไม่ได้เปิดเผยว่าส่งมอบให้กับยูเครนจำนวนเท่าใดทั้งในส่วนที่ส่งไปเมื่อเดือนที่แล้วและในความช่วยเหลือครั้งใหม่สำนักข่าว AP และ Politico รายงานว่ายูเครนได้เริ่มใช้ ATACMS พิสัยไกลที่สหรัฐส่งไปแบบลับๆแล้วเป็นครั้งแรกด้วยการยิงโจมตีสนามบินทหารรัสเซียในไครเมียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและโจมตีทหารรัสเซียในดินแดนยึดครองอีกแห่งเมื่อคืนวันอังคารที่ 23 เมษายนบล็อกเกอร์ทหารรัสเซียได้โพสต์คลิปการโจมตีสนามบินทหารในไครเมียเมื่อสัปดาห์ก่อนและคาดการตั้งแต่ตอนนั้นว่ายูเครนใช้ ATACMS ในการโจมตีเจ้าหน้าที่สหรัฐคนหนึ่งบอกว่ารัฐบาลไบเดนเคยเตือนรัสเซียเมื่อปีที่แล้วว่าหากรัสเซียใช้ขีปนาวุธนำวิธีพิสัยไกลในยูเครนสหรัฐก็จะจัดหาศักยภาพแบบเดียวกันให้กับยูเครนซึ่งมีรายงานว่ารัสเซียได้อาวุธชนิดนี้มาจากเกาหลีเหนือและใช้ในสมรภูมิยูเครนแล้วไบเดนจึงไฟเขียวส่งขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครนทั้งนี้วุฒิสมาชิกสหรัฐลงมติด้วยคะแนนเสียง79-18ในวันที่ 23 เมษายนอนุมัติชุดร่างงบประมาณช่วยต่างประเทศ 4 ฉบับที่เพิ่งผ่านการอนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในวันเสาร์ 20 เมษายนรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 95,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยราว 3.5 ล้านล้านบาท
ชุดร่างงบประมาณดังกล่าวประกอบด้วยความช่วยเหลือทางทหารต่อยูเครนอิสราเอลไต้หวันและประเทศหุ้นส่วนต่างๆของสหรัฐในอินโดแปซิฟิกโดยเฉพาะงบช่วยยูเครนที่ติดขัดล่าช้ามานานหลายเดือนเนื่องจากปัญหาการเมืองภายในรัฐสภาสหรัฐการผ่านการอนุมัติจากวุฒิสภาทำให้ชุดร่างงบประมาณนี้เท่ากับผ่านการอนุมัติจากรัฐสภาสหรัฐเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในขั้นตอนรัฐสภาแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือส่งให้ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามผ่านเป็นกฎหมายโดยสมบูรณ์ประธานาธิบดีไบเดนได้ประกาศแล้วว่าเขาจะรีบลงนามชุดร่างงบประมาณทั้ง4ฉบับโดยทางวุฒิสภาได้มัดรวมกันเป็นชุดเดียวในทันทีวันที่ 24 เมษายนเพียง1วันหลังรัฐสภาอนุมัติชุดร่างงบประมาณ4ฉบับดังกล่าวประกอบด้วยงบเกี่ยวกับยูเครนมากที่สุด 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทย 2.2 ล้านบาทงบเกี่ยวกับอิสราเอล 26,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทย 960,000 ล้านบาทและงบ 8,120 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยราว 300,000 ล้านบาทให้แก่ไต้หวันและประเทศอื่นๆในอินโดแปซิฟิกเพื่อใช้ต้านจีนนอกจากนี้ยังรวมถึงการที่ TikTok แอปพลิเคชันของจีนอาจจะถูกสหรัฐห้ามใช้ในสหรัฐด้วยและมาตรการถ่ายโอนทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกยึดไว้ไปให้แก่ยูเครนรวมถึงมาตรการใหม่ในการคว่ำบาตรอิหร่านด้านชักชูเมอร์วุฒิสมาชิกผู้นำเสียงข้างมากวุฒิสภาสหรัฐพรรคเดโมแครตกล่าวว่านี่คือจุดพลิกผันในประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยของโลกตะวันตกอาจจะกำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเย็นเป็นต้นมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ